ติดแล้วติดเครื่องติดต้องรอแต่ประเด็นไหนนั่นแหละโอเคอันนี้เขาแจกก่อนใช่ใช่ไปจัดงานริเวอร์อีกแล้วผู้ว่าเนี่ยพี่พี่เต้วันนี้ขอกินหน่อยนะเนี่ยข้าวน้องใส่
ผมออกจากร้านโยกเมื่อกี้เจอพี่เอกพอดีเลยนะ ฝั่งที่ไม่สวยเท่าไหร่หน้าฝั่งนี้เด็กโจ้
ใช่